นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมหรือ The X Morning นั่นเอง EP ที่ 3 เนาะ EP นี้เดี๋ยวตัวของคุณปัตภีเนี่ยเขาต้องแบบไปถูกแบบคู่แข่งของเขานะครับผมแบบว่าให้มาเป็นลูกน้องนะเพื่อที่จะได้ทีมงานไปช่วยในการถ่ายทำไม่รู้สุดท้ายแล้วเรื่องจะเป็นยังไงนะแต่ EP นี้เราว่า2คนทั้งปัตภีแล้วก็ตาลตะวันน่าจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นหรือกลับมาโอเคกันมากขึ้นละรอดูซิว่าความรักมันจะค่อยๆเบ่งบานกลับมาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับ EP ที่ 3 นะครับผมก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำรีแอคชั่นได้นะครับวันนี้น่าจะดูช้ำๆนิดนึงหรือดูมันๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งไปทำหน้ามานะโอเคเดี๋ยวมาดูต่อแล้วผมกับ EP ที่ 3 ครับไปเลยเขายังตกลงกันไม่ได้แบบนี้มึงกับกูแข่งกันทำเดโมรายการกันถ้าใครแพ้ก็ต้องยอมทำตามที่คนชนะสั่งทุกอย่างกูไม่ได้ขอให้มึงทำแบบนั้นนะเว้ยก็กูอยากให้รายการที่กูทำได้ขึ้นบีบอร์ดอีกมั้งอาจารย์นะยังคิดอยู่เสมอว่าที่พวกเธอได้ดิบได้ดีแบบเนี้ยก็เพราะพวกเธอช่วยกันเติมเต็มสิ่งที่ขาดแต่คลิปเนี่ยทำให้กูเห็นว่าพวกมึง2 คนเนี่ยมึงมีดีคนละแบบว่ะและกูก็อยากให้เป็นมึงเท่านั้นด้วยที่เป็นคนทำให้รายการเนี่ยขึ้นบีบอร์ดนั้นอุ้ยสวัสดีครับถ้าย้อนไป2022พี่ว่ายังเป็นแฟนกันอยู่แล้วสิจ่าย่อสวัสดีครับเรื่องฉากที่พี่ยงบอกให้ไปแก้ตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วครับโทษทีว่ะพี่ยังไม่ได้แก้เลยพอดีว่าลูกชายพี่ป่วยครับไม่เป็นไรครับขอให้น้องหายไวๆนะครับครับตอนนั้นจะเป็นคนแบบนุ่มนิ่มอยู่เลยพี่มานี่หน่อยครับไอCG เนี้ยใช้ได้ไหมวะที่พี่ยงบีฟมากูเรียนมันเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอครับเฮ้ยสีแดงดิวะกูจำได้แป๊บนึงนะครับเนี่ยครับที่ผมส่งไลน์ไปตอนบรีฟมันเป็นสีฟ้าครับทำไมกูไปจำเป็นสีแดงวะแก้ไม่ทันแล้ววะมึงใช้สีแดงไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปแก้เองก็ได้ครับขอบคุณครับเนี่ยแล้วก็ต้องเป็นกูที่มารับจบให้มึงตลอดเลยโอ้ขอบคุณครับ
ซื้อหมูปิ้งแบบไม่ติดมันมาให้เลย ไม่ต้องเลย กินไปก่อนเลย มาวันนี้นะ หัวชนนะหัวชนนะเอาเป็นแฟนกันลืมไป นี่ไม่ใช่สมัยเรียนแล้วนะเว้ย ถ้ายังมัวใจดีอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เอาเปรียบมึงได้ตลอดแหละ ฮะ โอ้โหคนนั้นเลย เป็นไรปะเนี่ย โอเคปะดีขึ้นปะ โอเคแล้วนี่ไงเห็นไหมต่อให้ทุกคนจะใจร้ายกับเรา แต่ก็ยังมีมึงในตอนที่ใจดีกับกูคิดถึงสมัยตอนทำข่าวด้วยกันเหมือนกันเนาะนี่อยู่มาปีกว่าแล้วอะยังไม่ได้เฉียดเข้ากล้องเลย จะไปเฉียดได้ยังไงอ่ะ ถ้ายังต้องมานั่งทำงานให้คนอื่นแบบเนี้ย ลาออกดีไหมวะ แม่กูชวนกลับไปทำนาเกลือทุกวันเลย ชึบเฮ้ยฮัลโหลครับพี่ยงครับ อ๋อครับซีดีใกล้จะเสร็จแล้วครับ ฮะ อะไรนะครับ ได้ครับ โอเคครับ โอเคครับ นักข่าวป่วยเหรอ ขอบคุณครับ เข้าไปแทนนี้เหรอ อะไร อะไร กูได้ทำข่าวภาคสนามแล้ว จริงปะเนี่ย เออ เขาบอกเหรอเขาไม่ได้โกหกใช่ป่ะ ไม่กู ทำงานที่ทำงานที่ทำงาน เนียนห สวัส อ ดีครั ม บผม เนียนหอม พี่สินันวันนี้จะมารายงานข่าว คุณป้าครับ ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่น้ำท่วมสูงที่สุดในรอบ 10 ปีเลย คุณป้าได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ สวนทุเรียนของป้าทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าจะ100 ปีแล้ว น้ำมาอาทิตย์เดียว มันเอาไปหมดเลย อะไรที่ป้าทำมาทั้งชีวิต ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ย หายวับไปหมดเลย เล่นดีไม่พอลองให้ออกกล้องด้วย เอ้าดังไปอีก ขอโทษด้วยครับ มาถึงตัวจริงเล่นดีนะฮะโอ้ตาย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  อ้าวทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับนักข่าวดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปียอดพีสุดยอด รางวัลนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวอย่างแน่นอนเลยครับ ผมขอยกรางวัลนี้ให้กับทุกๆคนเลยครับ ที่พาให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ครับ ขอบคุณมากครับ อ้าวปรบมือยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม พวกผมกำลังฟอร์มทำรายการใหม่กันครับ ผมก็เลยอยากจะมาชวนพวกพี่เนี่ยไปเป็นตากล้องให้ อ้าวแล้วทีมที่ไปถ่ายเดโมให้พวกมึงล่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพอเขาถ่ายรายการให้เสร็จปุ๊บก็ขอลาออกหมดเลย อีกแปลกใจ แต่รอบนี้เนี่ยต้องเป็นพี่เท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าพี่ทำให้เกิดคลิปนี้พี่พอพี่เป็นคนถ่ายคลิปนี้ทำให้พี่อ่ะมันเป็นไวรัลจำได้ป่ะพี่ทำอะไรอ่ะ มึงไปถามไอพีนะก็ตอนที่มันดังอะมึงจำกูได้ไหม เจ้าตัวก็ทำแสบไปเยอะไง นี่พิมพ์พูดเองเลยนะว่าถ้าเป็นเรื่อง CG เนี่ยต้องจานแป๊บเท่านั้น แล้วมาลื้องานกูแบบลื้อใหม่หมดเนี่ยนะ อ้าวเพราะพวกพี่แม่งไม่ชอบทำตามบีฟนี่หว่า พี่ก็อยากจะช่วยนะแต่งานที่อยู่ในมือนี้ก็ตัดไม่เสร็จแล้วตัดงานให้คุณพีเนี่ยนะหาง่ายอะมั้ง อ้าวพี่ผมสัญญาว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเป็นคนพรูฟงานเองครับ พี่ไม่ว่าจริงๆอะเดี๋ยวให้พวกน้องๆมันตัดให้แล้วกันนะเอาเฮ้ยที่ไหนกันหมดวะ ผลกรรม ผลกรรม พี่ยงก็ช่วยผมหน่อยดิแล้วมึงไปทำอะไรไว้ล่ะเขาถึงไม่อยากทำงานกับมึงอ่ะ ผมจะไม่รู้หัวพี่แต่พี่เป็นหัวหน้าพวกเขาอ่ะพี่ก็สั่งพวกเขาดิ โนพี่ดูแลลูกน้องดุดญาติมิตร
ขนาดมึงกูยังสั่งอะไรไม่ได้เลย ให้กูไปสั่งอะไรใครได้ ถ้าคนในไม่ทำเราจ้างเอาซอร์สได้ไหมครับ จะเอาเงินมาจากไหน นี่เขายอมให้งบมาขึ้นรายการใหม่เนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้ว แล้วอย่างนี้จะให้ทำไงอะครับ ให้พวกผมทำกัน2 คนอย่างเงี้ยนะพี่ ใครบอก2ตอนนี้มี3 คนแล้วพี่เพิ่งรับพนักงานใหม่มาทำโคโปรดิวเซอร์ หนูชื่อหนูดีนะคะ เป็นน้องสาวของพี่ยงค่ะ แล้วก็เป็น FC มึงด้วย อันนี้นมชมพูหวานน้อยที่พี่พีชอบค่ะ นมชมพูยังชอบอยู่เหรอจ๊ะพี่อาทิตย์ เดี๋ยวค่ะพี่พีหนูขอลายเซ็นด้วยได้ไหมคะ ครับ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะพี่พี เป็นน้องพี่ยงซะด้วย ตั้งแต่หนูเห็นคลิปไวรัลเปิดตัวพี่พีอินจนน้ำตาไหลตอนสัมภาษณ์หนูก็สาบานตนเลยค่ะว่าหนูจะเป็นติ่งที่ตลอดชีวิตค่ะ อันนี้พี่กำลังช่วยพวกผมหรือว่าช่วยสานฝันให้น้องสาวตัวเองเขาเนี่ยโคโปรดิวนี่ไม่ใช่ใครทำก็ได้นะพี่ พี่ชื่อตามตะวัน เป็นเพื่อนร่วมคณะของพี่พีวันหนึงโดนจับให้มาทำโปรเจกต์ด้วยกัน ก็เลยกิ๊กกัดกันจนเป็นแฟนกัน แต่พอวันที่พี่พีสัมภาษณ์วันแรก พอแล้วครับพอแล้วครับ ผมเชื่อแล้วว่าคุณหาข้อมูลเก่ง นี่โคโปรดิวหรือโคนันพี่ อ่ะยังไงก็ได้โคโปรดิวมาแล้วส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ ไปตื้อมาให้ได้แล้วกัน จะให้ตื้อยังไงอ่ะพี่ยงให้ผมทำยังไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหรอทำยังไงก็ได้ให้เขาอยากมาทำงานกับมึงอะ โอ้ยพี่ยงยังหล่ออยู่เสมอเลยพี่ไท สู้ ย ๆนะคะพี่พี เอ้าคุณตามแหมนี่คุณจะยอมมาเป็นโปรดิวให้รายการผมแล้วใช่ไหม โอ้โห ว่าแล้ว ผมได้ยินมาว่า ส่วนหนึ่งที่ไม่มีใครยอมทำงานร่วมกับคุณปัตภีเนี่ย เพราะว่ามีใครบางคนไปล็อบบี้ไว้ โอ้โหคุณตาม ผมนี่แค่คนอ่านข่าวตัวเล็กเอง ผมจะไปมี power ไปบังคับใครได้ ผู้ประกาศข่าวดาวรุ่งที่แบกเรตติ้งของช่องไว้เนี่ย ผมว่าก็ไม่เล็กเท่าไหร่มั้งครับ โธ่คุณ ผมว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้ใครเขาก็อยากทำงานกับคนที่มีอนาคตกันทั้งนั้นนั่นแหละ ผมว่า คุณตามคนคิดแบบนั้นนะ ก็ถ้าคุณเต้คิดว่าคุณปัตภีเขาไม่มีอนาคตเนี่ย ทีมงานแค่2-3 คนไม่น่าห่วงมั้งครับ หรือจริงๆแล้วคุณกลัวเขา เออ ผมไม่ได้กลัว ที่ไม่มีใครอยากทำงานกับมันเนี่ย ไม่เกี่ยวกับผม แต่เป็นเพราะสันดานของมันต่างหากงั้นเอางี้ไหมถ้ามันยอมมาเป็นลูกน้องผม1 อาทิตย์ ผมจะยอมให้ทีมงานของผมไปช่วย คุณเต้แค่อยากเอาคืนมันถูกไหม เพราะมันจะได้รู้ไงว่าการที่โดนจิกหัวใช้เนี่ย รู้สึกยังไง กล้าไหมล่ะ ก้าวดิ ทำไมกูต้องไม่กล้าด้วยวะ ตามนั้นนะ ถ้ากูเป็นลูกน้องมึง1 อาทิตย์ มึงจะต้องส่งคนมาช่วยกูทำงาน พี่พีจะไม่ให้หนูช่วยจริงเหรอคะ ไม่เป็นไร พี่เป็นลูกน้องมันแล้วอ่ะ ยังไงพี่ก็ต้องทำเองอะ โอ้โหเมนูโคตรแท้อะ เมนใช้คำว่า my by ass เหรอใช่ไหม ขอกาแฟแก้วหนึ่งที ได้ค่ะได้ ดีกาแฟ2น้ำตาล2 ครึ่งครีม1 ได้ค่ะ รู้ไปหมด อุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย งานนี้ไม่แน่ใจเลยพี่ ดูเรื่อง แน่ใจดิทำไมอ่ะงานเขียนสคริปต์พวกนี้ เคยทำอยู่แล้ว มึงก็รู้ว่าไอ้เต้นไม่สนใจหรอก มันแค่อยากแกล้งมึงเฉยๆอะมันแค่อยากเอาคืนมึง มึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไง รู้แล้วมึงจะทำไมอะเรื่องเก่ายังไม่ทันซาเลย ถ้าครั้งนี้มึงเผลอหลุดอะไรไปอีกอะพี่ยงก็ช่วยมึงไม่ได้แล้วนะเว้ย มึงก็เป็นอีกคนเหรอที่คิดว่ากูจะทนไม่ได้อะคอยดู กูจะทำให้ทุกคนเห็นเว้ยว่าคนอย่างกูก็ซื้อใจทุกคนได้ ซื้อใจเธอยังซื้อมาแล้วเลยเนี่ยซาวเสียงเรื่องนี้ไม่ดีเลยอะเวลาช่วงเว้นว่างอะมันจะมีเสียงซ่าๆออก เสร็จ มา แล้วเว้ย จากซาวอะ โอ้ยคนเหนื่อยเลย เสียงเหมือนฝนตกอะ ไม่ต้องไม่เป็นไร โอ้เดินก็ดีเหมือนกันนะได้อีกนิดนึงเผลอแล้วจ้ะเผลอแล้วจ้ะ น้องแล้วเอามาปลอบใจกูเลยนะ กูปลอบอะไร ฮะ กูปลอบตอนไหนก่อน นี่ไงมึงปลอบใจตรงไหนไม่ต้องเลยไป เก็บของว่ะกูแค่ชอบกลิ่นน้ำหอม เฮ้ยมึงมาใกล้ทำไมขนาดนี้เล่าออกไปไป เดี๋ยวเหรอ ทำต่อเลยค่ะหนูดีไม่เห็น เฮ้ย กาแฟจ้ะ ได้ค่ะ ขอบคุณครับ เนี่ยแล้วก็ปล่อยให้เขาดมกลิ่นน้ำหอมของเรานะ ถ้าเป็นแบบหนี คอนเซปต์ดีสคริปต์ไปใช้ได้ แล้วก็ไม่มีคำผิดด้วย เพราะว่าผมตรวจหลายรอบแล้ว สมแล้วนะเนี่ยที่เป็นเจ้าชายเพ แต่กูไม่ชอบฟอนต์นี้ แล้วกูก็ไม่ชอบฟอร์แมตนี้ด้วย แต่ปกติเราก็ใช้ฟอนต์นี้ตลอดนะครับ เอานะคุณเพคุณเต้เขาจะเอาแบบนี้เขาไปทำไง ได้ครับ เดี๋ยวไปแก้ให้ใหม่ เด้เข้าใจเลยนะ ปกติเนี่ยเคยแต่ชี้นิ้วสั่งชาวบ้านเขาคงไม่ชินใช่ไหม ไม่เป็นไร งั้น เดี๋ยวให้น้องฝึกงานเนี่ย เป็นพี่เลี้ยงให้ ดีปะนะ ก็เนี่ยป้องกับน้องแต่พี่แก้เอง แล้วสรุป จะเอาฟอนต์อะไร อ๋อพันหน้ามั้ง แล้วขนาดอ่ะ ขนาดเหรอ นี่เอาเท่าตัวกูเลย พี่ยง ไอพีมันไปรับคำท้าไอ้เต้อะแต่ผมว่ายังไงมันก็ไม่ปล่อยคนมาทำงานกับเราหรอก ผมว่าเราทำงานแค่นี้ก็ได้นะพี่ ขาดหลักๆก็แค่ตากล้องอะไม่มีใครยอมช่วยเลย จริงๆมันก็มีอยู่ทีมหนึ่งนะที่เพิ่งว่างอยู่ และเป็นทีมที่ไอ้เต้มันล็อบบี้ไม่ได้ด้วย มีด้วยเหรอพี่ เขาเพิ่งกลับจากถ่ายสารคดีที่หมู่เกาะกาลาปากอสหัวหน้าทีมเป็นตากล้องดาวรุ่ง ผู้หญิงปะ วาดรางวัลมาแล้วนับไม่ถ้ ๆเจ วน นนี่ไหม
ว่าแล้ว พี่อย่าบอกนะว่า โยพี่องค์พี่เอามาฝาก เอ้าน้องปาล์มกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สักพักแล้วครับพี่ กลับมาทำรายการให้พีมัน จริงปะเนี่ย กลับมาทำงานกับแฟนเก่าเนี่ยนะ เอ๊เป็นพูดอย่างนั้นดิพี่กี้กับเรายังทำงานด้วยกันได้เลย เออ จริงด้วย เกือบลืมไปแล้วว่าเราเคยได้กัน อุ้ย อุ๊ย กี้ก็คือแฟนกับพี่ยง โอ้งานเข้าละไว้เจอกันนะ อืม ฮัลโหลค่ะอือฮึ เห็นมันเบอร์ใหญ่แบบนี้นะ ถ้ามันสนใจอะรายการเล็กแค่ไหนมันก็ทำเคสเนี้ยพี่ไม่มั่นใจเลยว่ะ ทำไมอะพี่ เพราะว่าพวกผมสนิทกับพี่เหรอ พี่เขาเลยลำบากใจ เฮ้ย พี่กับมันเนี่ยเป็นพวกทำงานกับแฟนเก่าได้เว้ย ปัญหาน่ะ มันอยู่ที่แฟนเก่ามึงมากกว่า พี่กี้ครับ พี่กี้ ไม่อยู่ สงสัยไปเอากอง พี่ตาม ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอพี่ ถ้าต้องงอพี่กี้นะหนูถ่ายให้ก็ได้ปะ ทำไมอ่ะ แค่แทนพี่ชายเหรอ พี่ยงยังไม่เห็นว่าอะไรเลย เฮียจบแต่หนูไม่จบ พี่รู้ไหมว่าตอนเลิกกันอ่ะเฮียเขาร้องไห้กี่เดือนกว่าจะมูฟออนอ่ะ น่าจะเป็นปกติของทุกคู่หรือเปล่า หรอ แล้วมาบอกเลิกเฮียหนูก่อนวันแต่งงานอ่ะ อันนี้ยังปกติอยู่ไหม โอ้ยไปเมากันที่อื่นนะป้าคนจะนอนเจ็ดแลกอยู่ โทษนะพี่กี้ ผมแค่อยากจะมาชวนพี่ไปทำรายการใหม่ของไอพีมันน่ะ นี่พี่ยงยังไม่ได้เล่าให้ฟังเหรอ เล่าให้ฟังแล้วครับ แต่เล่าแค่ว่าช่วงที่ไอพีพีกๆอะใครก็อยากทำงานกับมัน มีแค่พี่แหละที่ปฏิเสธมัน พี่ชอบทำงานแบบใจแลกใจ ไม่ชอบทำงานกับคนที่มีหัวใจแบบไอพี พี่กี้ผมถามจริง เมื่อก่อนไอพีมันก็ได้เป็นแบบเนี้ย พี่ก็น่าจำได้ อะไรทำให้มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ เธอนั่นแหละ เรื่องเนี้ย พี่ต้องถามปาล์มมากกว่า อืม ตั้งแต่วันนั้นที่ตามหายตัวไป อยู่ๆไอพีมันก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนแบบนี้ เหมือนมีคนเอาหัวใจของมันไป เพราะเธอไปมัวแต่ตามตะวันนะ เธอเลยทิ้งปัตตภีไว้ไปเคลียร์กันก่อนนะ เอ้า เฮ้ย เอ้าทำไมไม่ออกมาวะ เฮ้ย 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 ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเครื่องพังหรอก งานมันต้องปีกว่า ในที่สุดก็ได้ออกกล้องแล้วเว้ย เป็นไรเนี่ย อะไร ไม่ได้เป็นไร ทำไมดูไม่ดีใจเลยอ่ะ อย่าบอกนะ น้อยใจเขาอ๋อเขาได้ออกกล้องก่อนอ่ะ ไม่ใช่ เคยบอกแล้วไงว่าชอบทำงานเบื้องหลังมากกว่า ถ้ามีแฟนหล่ออย่างเงี้ยก็ให้แฟนทำเบื้องหน้าไปดิ ไม่ต้องเลย มาทำมาเป็นอวย
ทำอะไรผิดมาวะเนี่ยฮะ อุ๊ย ทำอะไรผิดมาวะเนี่ย ดม ไม่ได้ทำอะไรผิด แค่หวังผล อะไร หอมก็ยังดี เป็นสิวเหรอเดี๋ยวบีบให้มา ตลกอ๋อ ธรรมชาติเลยเนาะ เห็นนู่นไหมกล้องวงจรปิดอ่ะในออฟฟิศทำอะไรบ้าเปล่า ดึกๆแบบเนี้ยกล้องวงจรปิดไม่เห็นหรอกมาทำอะไรสนุกๆกันไหม อุ้ยจะแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมนี่เลยนี่เลยเชื่อไม่กล้าเหรอฮะ อุ้ย อุ้ยเอ้าเฮ้ยแล้วหยุดยังไงอะ เฮ้ย โอ้ ไอเดี๋ยวก็พังหรอก เก่งยังไงหมาเด็ก เห็นไหมล่ะว่ายังไงเขาก็ต้องมีเต็งคอยช่วย เต่งคอยช่วย นายของขวัญนะ ของรางวัล จูบกันฉ่ำดีเนาะชอบเรื่องเนี้ยไม่ต้องมานั่งลงต้องลุ้นเลย เหมือนเรื่องก่อนๆมันโตกันหมดละเด็กสมัยนี้เขานำหน้าไปแล้วเราต้องจูบกันทุกอีพี อ่ะ ซ่อมเสร็จแล้ว มีอะไรให้ช่วยอีกไหมครับ ไม่มีอ่ะกลับไปได้แล้วไป อยู่กัน2 คนก็ไม่ได้ทำให้งานมันเสร็จเร็วขึ้นหรอก อย่างน้อยกูก็ทำให้มึงยิ้มได้หรอวะ ยิ้มไหนวะป้าวะนี่น่ายิ้มหรือไงวะ เสียงซ่าแบบฝนตกอีกแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจ ยิ้มยัง ยิ้มไหมยิ้มไหมอย่าให้เห็นนะว่ามึงยิ้ม อุ๊ย เห็นแล้วจ้ะ แล้วก็ CG ที่ให้ไปแก้ให้เรียบร้อย โอเค กูบอกให้ไปแก้สีฟอนต์ให้อ่านง่ายไม่ใช่เหรอ ก็แค่แล้วไง ตามที่บีฟเลย สีแดง คุณเต้เขาสั่งแดงเข้ม
แต่เนี่ย มันแดงกลางพ่นไปทางอ่อน ไปทำมาใหม่ โอเค แล้วเรื่องชุดล่ะ เรื่องชุด ทีมงานเขาบอกว่าอยากได้ตีมหมูเด้ง นี่ตัวอย่าง หมูเด้งบ้าเลย นี่มันฮิปโป ก็น้องเขาชื่อหมูเด้ง ยังเถียงอีก คุณเต้เขาหมายถึงหมูอูดๆอะที่มันเด้งๆอะพี่นี่ไม่เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจนี่รู้จักหมูเด้งด้วยแหละ แล้วสคริปต์เนี่ย ปอนนี่เล่นเป็นลูก ความชื้น ลูกคู่ได้ดีมาก ข้อมูลถูกต้องหมดแล้วรีเช็คหลายรอบแล้ว รู้มีตาไม่ได้โง่ แต่ พอดีช่วงนี้กูเจ็บคอนิดหน่อย ไม่ค่อยอยากพูดสอเสือ ช่วยไปเอาคำที่มีสอเสือออกให้หมด โอ้ยเราเล่นนะ เราเล่น เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวให้เด็กฝึกงานทำไปก็ได้ ระดับเจ้าชายพีแล้ว มีเรื่องเดียวที่ทำได้ ชงกาแฟหน่อยสิ กาแฟมันเย็นชื่นหมดแล้วอ่ะ เช็ดด้วยนะ อ๋อ แล้วไม่ต้องร้อนมากนะ เพราะเวลาจะเอาไปสาดใครเนี่ย จะได้ไม่แสบมากกดแล้วสัดรอบนี้จะได้ออกจากวงการจริงๆไง เดี๋ยวไปชงมาใหม่ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ที่พวกกูทำไปทั้งหมดเนี่ย พวกกูแค่อยากให้มึงรู้นะ ว่าที่ผ่านมา พวกกูรู้สึกยังไง แต่กูก็ไม่คิดนะว่ามึงเนี่ย จะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เก่งมาก กูเข้าใจ นี่แสดงว่ากูผ่านแล้วใช่ไหม อืม พอดีว่าเสาร์เนี้ยเขามีงานเลี้ยงปีใหม่บริษัท แล้วก็มีการแต่งตัวเป็นทีม คุณเต้เขาก็เลยอยากจะชวนคุณพีอะอยู่ทีมเดียวกับเรา ก็ในเมื่อมึงทำได้แล้ว กูก็แค่อยากทำตามสัญญา ตอนนี้ทีมของกู ก็คือทีมของมึง เราคือทีมเดียวกันแล้วนะ โดนหลอกแน่เลย ขอบคุณว่ะเอาหน่อยไหม ไปพักเถอะ ทีถ่ายรายการเสร็จแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ คิดว่ากูจะหนีกลับไง อย่างนี้ก็แปลว่าพี่เต้ยอมให้คนช่วยเราแล้ว อันนี้มึงเสิร์ชหาร้านอาหารทำไม ฉลองเหรอ น้องหนูดีสาววายจ้ะ เสาร์นี้มีงานเลี้ยงปีใหม่อ่ะเขาให้คนแต่ละแผนกทำอาหารมาแจมกัน แต่กูว่ามันน่าเบื่อไปว่ะ กูเลยกะว่ากูจะสั่งร้านที่กูสั่งประจำ อุ๊ย นี่ร้านประจำพี่พีเหรอคะ
พอเลยพี อุ้ย เขาให้พนักงานทำกันเอง หนูดี จะไใกล้ รีบมองช็อตนี้ลูก ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ใช้เงินแก้ปัญหาแบบนี้ ก็กูทำเป็นแต่ไข่เจียวแดกไหม ทำเป็นแต่ไข่เจียวเหรอคะ งั้นเดี๋ยวกูสอนนี่ แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วนะครับคุณโปรดิว ก็ถ้าเรียกกูว่าคุณโปรดิวส์เนี่ย ก็ช่วยเชื่อฟังผมด้วยนะครับคุณนักข่าว อุ้ยชอบความตากระตุก คืนนี้เจอกันห้องมึง เรื่องละเอียดเวอร์ คืนนี้เจอกันที่ห้อง หนูสร้างน้ำรอแล้วนะคะพี่พี เริ่มอะไรวะ ตามพีหรือว่าดี หรือว่าจะเป็นพีตา ป ม ลาทูต้มเค็มแล้ววะไม่มีเมนูอื่นไง นี่เป็นโอกาสดีเลยนะเว้ยที่มึงจะใช้ซื้อใจทุกคนอ่ะ กูก็เลยอยากให้มึงเลือกเมนูที่มันสื่อถึงตัวเอง กูคิดว่าคนเย็นชาอย่างกูควรทำบิงซูซะอีก เมนูนี้แหละเหมาะสุดแล้ว มีสตอรี่ด้วยมึงอ่ะ หิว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 โอ้โห มีแต่ปลาทูต้มเค็มแล้วเนี่ย คนน่าเบื่อเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มึงก็รู้พอไม่มีมึงนอนข้างๆอ่ะนอนไม่ค่อยหลับหรอกไอพี ก็มันหิวอ่ะกินปลาทูต้มเค็มก็ได้อ่ะเอาไปอุ่นให้หน่อยครับ พอจะใช้กูเนี่ยอ้อนเก่งขึ้นมาเลยนะ ไม่ให้อ้อนแฟนให้อ้อนใครครับเฉียบครับคอยดูเลย ถ้าวันหนึ่งกูดังขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็บอกลาปลาทูต้มเค็มไปได้เลย ไม่ต้องมาบ่นเลย ถ้าไม่มีปลาทูต้มเค็มแม่มึงนะ เราไม่รอดสิ้นเดือนหรอก และที่สำคัญนะ จะหาที่ไหนเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าของแม่มึง ก็จริง ของแม่กูอร่อยสุดแล้ว เขามีสูตรลับ บอกเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันเวลาฮะ มึงว่า วันหนึ่งคู่เราจะไปถึงจุดนั้นปะวะ จุดไหน แต่งงานนะ ถึงอยู่แล้ว แม่กูก็รู้ว่าเราคบกัน กูหมายถึงว่า มึงจะมีปัญญาขอใครแต่งงานปะวะ เดี๋ยวดูถูกอย่าบอกให้พรุ่งนี้เนี่ย กูจะได้ออกกล้องแล้วแล้วถ้ากูดังขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ กูจะปิด Impact Arena จัดงานแต่งงานของเรา2 คนเลยดีไหม แล้วก็เอาปลาทูต้มเค็มเนี่ย ไปเป็นไฮไลท์โต๊ะจีนในงานแต่งของเรา นึกว่าบิวกินพีพี อืม หิวอ่ะฮะ พรุ่งนี้อะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มึงต้องสู้นะ ดูแล้ว สู้อยู่แล้ว ไอพีกูพูดจริง ๆ
รับทราบนะรู้น่ะมีมอยู่ข้างๆจะกลัวอะไรวะใช่ปะแต่ตอนเนี้ยหิวเกิดยังไม่ไหวแล้วปลาทูต้มเค็มปลาทูต้มเค็มโอ้นั่งมืออะไรเรามาช่วยกันดิ จะได้รู้ว่าทำไง เธอได้สูตรลับของคุณแม่มาแล้วใช่ไหมแฟน ใส่ บ้านเนี่ย ขิงเพิ่มอีกนิดนึงอ๋อ เกลือ สูตรแม่มึงอะจำได้ว่าใส่เท่าไหร่ จำได้ก็ทำเองก็ดิจะให้สอนมันมา เห็นไหมบอกแล้วแฟนบ้านนี้จำสูตร พอ แม่ได้ พออืมน่าจะได้มั้งชิม ชิมดิ ถ้าอร่อยนะ ก็คือเหมาะจะเป็นลูกบ้านไหน เป็นไง รสชาติเหมือนเมื่อก่อนปะ อันนี้แฝงนะแฝงในยานะ ไม่อะ เมื่อก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรเหมือนเดิมทั้งนั้นแหละกูว่าคนเขาจะชอบเมนูที่กูทำไหมวะ ชอบดิ อย่างน้อยทุกคนก็จะได้รู้ว่ามึงใส่ใจขนาดไหน สวัสดีจ้าเสียงมาเร็วทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่งานเลี้ยงประจำปีของชาว GN วันนี้จ้าทุกคนอาหารมีกันเยอะแยะเลยนะสามารถกินได้นะนี่จ้าไม่ได้มาจากร้านไหนเลยมีมือพวกเรากันเองนี่แหละฝากร้านเจ๊ด้วยนะฝากร้านพิซซ่าด้วยร้านส้มตำพิซซ่านะสั่งได้เลย อร่อยจังอะพี่พีทำเองจริงเหรอคะ แฟนทำโอ้ยไม่ใช่แฟนเก่า ประมาณนั้นแหละ สุดยอดอะ อร่อยใช่ไหม อืม กินเยอะๆนะ แต่ทำไมพี่พีแต่งตัวอย่างนี้อะคะ หนูอุตส่าห์เลือกคอนเซ็ปต์อันนี้เพราะเห็นพี่เป็นพี่หวาเก่า ช่างเขาเถอะ วันนี้เขาต้องอยู่กับพวกพี่เต้ เอานะ ก็ทำตัวให้กลืนๆกับมันไว้อะตอนทำงานมันจะได้สมูทไง อดีตคุณอาทิตย์จ้ะ อยู่นี่เอง เจ้าชายพี อะไร ก็ชุดประจำทีมของเราไงครับ ถ้าอยากอยู่ทีมเราก็ต้องใส่ชุดนี้ ถูก หรือว่าคุณพีนี่เห็นแล้วมันแสลงใจเลยไม่กล้าใส่หรอครับ ผมว่ามันจะเกินไปแล้วนะ ทำงี้ได้ไงอะ นี่คุณก็ผมแค่ชอบชุดนี้ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยมันทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี่ อ๋อ เพราะว่าคุณปัตตภีใส่ชุดนี้ใส่กาแฟใส่คุณเต้ใช่ไหมครับ ถูกต้องเลย ว่าไง จะใส่หรือไม่ใส่ แต่ว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย ก็แปลว่าคุณพีคงไม่ได้อยากอยู่ทีมเดียวกันกับเราอะเนาะ มันน่า ได้
กูจะใส่ ไอพี่มึงจะทำงานกับคนแบบนี้จริงเหรอ แล้วมึงมีทีมอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมล่ะ ไม่มี พี่กี้ก็ยังไม่ช่วย แค่ใส่ก็พอใช่ปะ ถูกนี่ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่า คุณปัตตภีต้องขึ้นโชว์บนเวทีด้วย แสดงอะไรวะ เรื่องนี้นี่คุณพีนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คุณพีแค่ไปยืนเฉยๆหล่อๆบนเวทีก็พอแล้ว เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย ผมกับเพื่อน2 คนเนี่ย จะจัดการเอง พี่ตาม ฮะแต่ให้อร่อยนะครับ ครับรับไปสิ พี่ หืม ช่วยน้องมาหน่อยเถอะ ไม่ ไอ้ผีเนี่ยมันสำนึกผิดแล้ว เราว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะ พี่ยง ถ้าพี่ยงไม่หยุดตื้อกี้นะ พี่จะฟ้อง HR ว่าพี่ยง power harassment กี้ โอ้โหกี้ power sexual harassment harassment นะ แต่ตัวของ HR นะ โอ้ยอีขี้ เฮียไม่ต้องไปตื้อเขาหรอก เดี๋ยวหนูดีถ่ายให้ก็ได้ ถ่ายเป็นเหรอ ก็พอได้ นี่ เห็นกี้เขาอย่างนั้นนะเขาบารมีเยอะนะรู้ไหม ถ้าเขายอมช่วยเรานะ ต่อไปขออะไรกับแผนกอื่นเนี่ยเขาก็เกรงใจมัน หนูไม่เข้าใจอ่ะ เขาเล่นกับเฮียขนาดเนี้ยเฮียกลับไปเป็นเพื่อนกับเขาได้ไงอ่ะ คนเรานะคบกันมาตั้งนาน ผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะ เขาน่าจะเป็นคนที่รู้จักเฮียมากที่สุดแล้ว พูดอย่างกับหนูไม่รู้จักเฮีย ไม่ใช่แค่เฮียนะ ไอ้บัตรวงไลแคนที่แกนกี้นักหนาพี่กี้เนี่ยแหละ เป็นคนไปต่อคิวกดบัตรมาให้แกเองเลยนะ รู้เปล่า ตายแล้วอย่าบอกนะว่าพี่กี้เลิกกับพี่ยงเพราะว่าชอบหนูดี แล้วก็มารู้ตัวตัวเอง และ ชอบผู้หญิง ต่จาก อย่าง นี้ นี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งความบันเทิงแล้วจ้า ในวันที่สายไป เพระว่จะเป็นโชว์นะคะจากทีมรายการต่างๆนะคะ เริ่มกันที่โชว์แรกค่ะตื่นเต้นโชว์แรกนะคะมาจากทีม Good Day ค่ะ เป็นการรียูเนียนนะคะ2ผู้ประกาศข่าวจ้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยจ้า บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายขึ้นหน้าขึ้นมาหน่อย โอเค พร้อมแล้วนะครับทุกคน 3 4 ฝนเอ้ยทำไมถึงตก ฝนเอ้ยทำไมถึงตก ที่ฝนมันตก เพราะว่ากบมันร้องกบเอ้ยทำไมถึงร้องกบเอ้ยทำไมถึงร้อง ที่กบมันร้องเพราะข้าวมันดิบ ข่าวเอ้ยทำไมถึงดิบ ข่าวเอ้ยทำไมถึงดิบ ที่ข้าวมันดิบ เพราะกาแฟมันหอม ขอเสียงหน่อยครับ อันนี้แรงไป ถ้าคลิปนี้ออกไปนะ เต้ก็หมดอนาคตเหมือนกัน เพราะคุณกำลังทำร้ายคนที่ทำร้ายคุณด้วยวิธีการที่แบบไม่ถูกต้องพี่กี้เห็นใจเรียบร้อย ปลาทูต้มเค็มที่โยนทิ้งขยะด้วย ไม่มีใครกิน
กูเตือนมึงแล้วใช่ปะแต่คนเขาก็ชอบกันนี่ แต่กูไม่ชอบไง ต้องมึงจะมาแขกอะไรวะมึงจะสนอะไรอ่ะที่กูกลายเป็นคนแบบเนี้ยมันไม่ใช่เพราะมึงเหรอฮะ ใครเป็นไรของมึงวะ เฮ้ยพีพร้อมหรือยังวะ ป้าก็รอนานแล้วนะ ได้ครับพี่ เร็วๆด้วยครับ ในวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของกู ป้าทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าจะร้อ ค ย นที่กูอยากให้อยู่ข้างๆที่สุด อ๋อที่เขาร้องไห้ เขากลับทิ้งกูไปอ่ะ ไม่ได้ร้องไห้เพราะเรื่องย่า ปล่อยให้กูต้องพยายามหาวันนั้นไปให้ได้ด้วยตัวกูเองอ่ะ ความดังวันนั้นเกิดจากความที่เราถูกเลิกกันก็คือตั้งแต่วันที่เขาดังอ่ะ คุณไม่อยู่กับเขาแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณมึงนะเพราะมึงอะเป็นคนสอนให้กูรู้ไงว่าการที่เราใจดีกับใครอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเขาจะใจดีกับเรากลับ เอาเวลาแก้ตัวไปแก้ข้อมูลให้ถูกต้องดีกว่าไหมครับ ยังไม่ไปอีก ถ้าอยากให้งานออกมาดีอ่ะ คิดว่ากูไม่รู้เหรอ ก็ต้องตัดความรู้สึกออกไปให้หมด แล้วกูก็ต้องขอบคุณมึงพ่อมึงเลยทำให้กูได้เป็นเจ้าชายผีไง กูขอโทษ กูไม่ได้อยากได้คำขอโทษจากมึงเลยเว้ย แต่กูแค่อยากรู้อะ ว่าไปทำไม วันนั้นมึงทำแบบนั้นกับกูเพราะอะไรอะมึงทิ้งกูไปเพราะอะไรอะ ต้องปิ่นใช่ไหมแต่ไม่ได้บอกเขาว่าจะบิน เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเราจะคุยกันแค่เรื่องงาน พี่กูขอโทษ กูสัญญาว่าถ้ากูพร้อมเมื่อไหร่ กูจะบอกมันทุกอย่าง อ้าวไหนว่าเต้เขายอมให้ทีมมาช่วยแล้วไง โถพี่ไต้พวกเราทำงานกับคนที่ทำกับพี่พีแบบนั้นได้ยังไงคะ ผมขอร้องนะครับ พี่ก็น่าจะเห็นนะว่าไอพีมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ใช่ไอพีมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ฮอตเหมือนเดิมแล้วด้วย แล้วทีเนี้ย
ถ้าพวกพี่อยากจะรับโปรเจกต์อะไรอ่ะพี่ก็อยากจะทำโปรเจกต์ที่มันคุ้มค่าเองเข้าใจพี่เนาะเฮ้ยพวกเองอ่ะ โอ้ยเอาไงดีพี่ ถ้าเอาเงินเดือนพี่6 เดือนมาหมุนก่อนนะน่าจะจ้างซับนอกได้สัก2-3 เทป ก็พี่มาสมัครเป็นตากล้องทันไหมไม่ทันแล้วค่ะ พวกเรากำลังจะจ้างทีมซับใหม่แล้วไหวเหรอถ้าให้พี่มาช่วยเนี่ย พี่ไปจิกคนอื่นมาทำตำแหน่งอื่นได้นะ แต่ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรก็ได้ หนูให้พี่ตามเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน เห็นแค่พี่พีหรอคะ ทำไมพี่กี้ถึงเปลี่ยนใจเหรอครับ รายการเก่าเพิ่งจบไปอ่ะขี้เกียจนั่งว่างๆ อีกอย่างปลาทูต้มเค็มหอยผีก็อร่อยดี อยากกินอีก แค่ปลาทูต้มเค็มเนี่ยนะ ไอพีกูรู้นะว่ามึงยังไม่หายโกรธกูอะแต่กูแค่อยากจะบอกว่าพี่เก่ากี้เขายอมช่วยทีมเราแล้วนะเว้ย กล้ามติดคอไปนะ มึงยังไม่พร้อมคุยก็กูก็เข้าใจ เดี๋ยวก่อนอะไรเฮ้ยเกมเนี่ย แก้วนี่หลายรอบไปนะเธอจะขายฉันใช่ไหมแก้วเนี่ยเธอจะขายฉันใช่ไหม เคปะเนี่ย ขอบใจ ไม่เป็นไรอ่ะ ผมหมายถึงที่หาคนมาให้ หายโกรธกูแล้วเหรอ ยัง แต่ก็ น้อยลงนิดนึง แอบยิ้มนะเราอ่ะ กินมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ ไม่เบื่ออีกเหรอ ไม่เบื่อว่ะ กับข้าวบางอย่าง ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งอร่อยเนี่ย มันดีซะกว่าตอนทำเสร็จใหม่ๆ แล้วอร่อยสู้ตอนนั้นได้ปะล่ะ ก็คงไม่ได้ แต่รสชาติตอนนี้ก็โอเค เอาพี่องฝากมาให้ กว่ากูจะได้มันมาเนี่ยกูรอเป็นเดือนเลยนะ รักษาไว้ให้ดีอะแล้วรอบนี้อย่าทิ้งกูไปอีกนะ คุณโปรดิวเซอร์ สิ่งที่ฉันได้ทำครับผม ใจอ่อนแล้วนิดนึงนะนิดนึงโอเคแบบพนักงานผ่านโปรโอ้ยเปลี่ยนไปละคุณพี่กลับมาเป็นคนเดิมละ
อบนะปัตตภีเลยเพราะของเจ้ากับพีรวัตรด้วยนะคุณพีเรียกว่าคุณพีได้เลยเหมือนอะไรเหมือน บ้านมึงเป็นเกษตรนาเกลือ แม่มึงเป็นหัวหน้าชุมชน มึงเชื่อกูบ้านมึงนี่แหละ มึงต้องทำตามใจกูข้อหนึ่ง คบกับลูกแม่มากี่ปีแล้ว 8 ปีครับแม่ มึงยังไม่ได้บอกแม่ว่าเราเลิกกันแล้วอ่ะมึงก็ทำให้มันสมจริงหน่อยแล้วกัน จะปล่อยมือคืนนะลูก ถ้ามันรักอะไรแล้วอ่ะ มันไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอก ตามก็รู้นี่ อุ้ยฟิล์มจบน่ารักอ่ะอุ้ยดีอ่ะดีอ่ะน่ารักโอเคเลยอ่ะโอเคไม่ต้องพูดอะไรเยอะดีนะก็คือเราว่าเข้ามาแบบนี้ทุก EP นี้คือจะแบบเลิฟเลยอ่ะเพราะว่า EP ก่อนอ่ะเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเขาจะเล่าเรื่องอดีตขนานไปกับเรื่องปัจจุบันเนาะแล้วมันก็จะล้อกันไปทำให้เราเรียนรู้จากตัวละครพาร์ทอดีตผ่านพาร์ทปัจจุบันที่มันกลับมาซ้ำรอยเดิมใหม่ซึ่ง EP นี้ก็ใช้วิธีเดียวกันแบบนั้นนะก็คือเล่าเรื่องอดีตสลับกับปัจจุบันนะครับผมให้เห็นว่าอดีตเคยเกิดแบบนี้นะแล้ววันนี้มันเกิดอีกแบบหนึ่งที่มันเหมือนเดิมเลยแต่แค่ฟีลลิ่งมันต่างกันมันไม่เหมือนเดิมปลาทูต้มเค็มในวันนั้นมันอร่อยมากๆมันเป็นเมนูลับของบ้านเขาที่แฟนของบ้านนี้เขาทำเป็นแต่ตัวลูกเจ้าของบ้านทำไม่เป็นแต่วันนั้นที่รสชาติหวานแค่ไหนต้มเค็มแล้วมันอร่อยแค่ไหนวันนี้กลับมาเป็นปลาทูต้มเค็มที่มันคงจะรสชาติเหมือนเดิมแหละมันคงไม่ได้เปลี่ยนไปแหละแต่ความรู้สึกของการรับรสความรู้สึกของคนที่กินมันเปลี่ยนไปละมันไม่หวานเหมือนความรักที่มันหอมหวานเหมือนตอนนั้นมันอาจจะมีความเค็มบ้างฝาดบ้างมันมีความขมบ้างในตัวมันแต่มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งของการที่ว่าพอมันต้มไปนานๆความรู้สึกของความที่การกินปลาทูต้มเค็มนั้นมันก็เปลี่ยนไปมันก็เหมือนความรักที่วันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาจากเดิมแล้วบริบทมันเปลี่ยนไปแต่ความรู้สึกที่มันมีอยู่มันยังเป็นเหมือนเดิมเลยมันยังมองเขาแล้วเขาทำปลาทูต้มเค็มอยู่มันยังเวลาเห็นเขายิ้มเห็นเขาปรุงรสมันยังนึกถึงภาพเก่าๆที่เราเคยมีความสุขร่วมกันภาพทุกอย่างมันดึงตัวเองกลับมาโดยที่ผ่านรสชาติของอาหารที่เรากินผ่านการปรุงอาหารที่เราทำอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกคือเขาให้นัยยะของปลาทูต้มเค็มได้ดีมากคือสิ่งที่มันดูมันปลาทูต้มเค็มอะครับมันเหมือนเป็นอาหารที่แบบเขาทำขึ้นมาเพื่อให้เก็บและกินได้นานถูกไหมฮะปลาทูจริงๆมันกินได้ทอดเนี่ยเขาก็ต้องกินเป็นแบบปลาทูทอดเนาะนู่นนี่นั่นอาจจะเก็บได้ไม่นานแต่พอไปต้มเค็มมันก็คือการแบบทำเป็นวิธีที่ชาวบ้านเขาทำไม่เก็บได้นานมันดูไม่น่ากินมันดูไม่อร่อยมันดูเป็นแบบเป็นเมนูที่แบบบ้านๆต่างจังหวัดมากๆมันดูแล้วไม่น่าจะเป็นรสชาติที่ดีแต่มันเป็นเมนูที่มันถูกบ่มไปนานๆแล้วมันดีขึ้นเมนูที่ทุกคนมองว่าเห็นด้วยหน้าตาแล้วไม่อยากจะริมรสมันอีกโยนมันทิ้งลงถังขยะแต่คนที่เข้าใจเนื้อแท้ของมันเข้าใจรสชาติของมันนั่นคือคนที่เข้าใจว่าอ๋อสิ่งเนี้ยมันมีดีของมันเมื่อไหร่แล้วมันถูกเปรียบเปรยกับความรักของตัวของตามตะวันกับปัตตภีตรงที่ว่าเวลามันผ่านไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมันดูหูต้มเล็งแล้วว่ามันเละตุ้มเปไปหมดแล้วเนื้อปลาทูมันยุ่ยไปหมดแล้วความสัมพันธ์เหมือนแตกสลายไปแล้วเฮ้ยแต่วันหนึ่งมันกลับมาเจอกันใหม่มันมีความรู้สึกดีๆกลับมาใหม่มันมีความสัมพันธ์มันมีความหวังดีต่อกันไอสิ่งที่มันถูกบ่มไว้นานจนเละเนี่ยมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะทำเสร็จใหม่ก็รสชาติหนึ่งตอนที่เคยกินตอนที่มีความสุขก็รสชาติหนึ่งแต่กินตอนที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรทานกินตอนที่รู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวมันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งเหมือนกันความรู้สึกคือนี่แหละมันคือตัวอย่างและชอบกันที่เขาโฟกัสไปที่ปลาทูที่อยู่ในถังขยะแล้วโดนโยนทิ้งอ่ะคือมันคือเปรียบเทียบเหมือนตัวเขาเองอ่ะมันเป็นเมนูประจำตัวเขาเนาะแล้ววันที่คนอื่นไม่เอาเขาแล้วเหมือนปลาทูเน่าตัวหนึ่งที่โดนทิ้งลงไปในถังขยะมันเหมือนตัวเขาที่โดนเทน้ำกาแฟราดใส่หัวมันแบบทุกคนขำในความเป็นเขาทุกคนตลกในความเละตุ้มเป๊ะของเขาทุกคนสนุกที่ได้เห็นเขาเป็นแบบนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะทั้งปลาทู
ทั้งที่เขาเป็นคนแบบนี้ทั้งที่คนอื่นมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีนิสัยแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลมาจากการแค่วันนั้นวันเดียวว่าตามตะวันไปไหนตามตะวันจากไปไหนมันเป็นคำถามที่มันคาใจเขาอยู่พร้อมๆกับความเละตุ้มเป๊ะของความรักที่มันเปรียบเทียบกับปลาทูที่มันเละตุ้มเป๊ะแต่สุดท้ายวันนี้ตามตะวันกลับมานะแต่ฉันน่ะอยากหาคำตอบอะพี่อยากหาคำตอบว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ตอนนั้นมันคืออะไรเรื่องไม่ได้เล่าว่าเป็นเพราะอะไรมันปล่อยให้พี่สงสัยอยู่แบบนั้นแต่มันมาพร้อมๆกับแต่มันเล่าพร้อมๆกับความเจ็บของตัวของตามตะวันว่าวันนั้นที่เขาบอกเลิกก็เจ็บเหมือนกันแล้ววันที่เขาดังที่สุดมันก็คือวันที่เขาร้องไห้เพราะถูกเลิกไม่ใช่ร้องไห้เพราะสงสารคุณยายที่ไปสัมภาษณ์คือพีคเรื่องพีคมากนะน้ำตาที่มันหยดแล้วคนชื่นชมมันคือน้ำตาแห่งความเสียใจของการสูญเสียใครบางคนไปที่เขาจากไปโดยไม่บอกกล่าวเราแต่มันกลับกลายเป็นพลังและกลายเป็นแรงส่งให้เขามีทุกวันนี้มันเป็นแล้วความสอนหรือคำบอกของแฟนเขานั่นคือการที่ว่าอย่าแคร์คนอื่นมากเกินไปอย่าใจเดียวคนอื่นมากเกินไปจนอื่นเขาไม่เกรงใจเรามันทำให้เขากลายเป็นคนที่ดุขึ้นไม่สนใจใครขึ้นไม่สนใจความรู้สึกของใครเลยแทบจะเหยียบหัวทุกคนแทบจะสั่งทุกคนด้วยโลจิกเท่านั้นไม่สนใจอารมณ์มันก็พาเขามาสู่จุดสูงสุดได้โดยที่ทุกคนก็เกลียดเขาเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลมันแทบจะมาจากการที่วันนั้นเลิกกันและเขาก็ยังทำทุกอย่างตามที่แฟนเขาเคยบอกเพราะเขายังคิดถึงแฟนเขาอยู่แฟนเคยบอกอย่างนี้ใช่ไหมฉันทำให้เธอดูแล้วฉันก็จะเก่งขึ้นเธอจากไปใช่ไหมเธอทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่กล้าฝากความรู้สึกไว้กับใครอีกแล้วฉันไม่กล้าฝากความคือไม่กล้าจะไว้ใจใครอีกแล้วเพราะคนที่ฉันไว้ใจที่สุดเขายังทิ้งฉันไปเลยไอ้ความตรงนี้แหละมันกลายเป็นพลังงานที่ทำให้ตัวเขามีทุกวันนี้มันเหมือนจะเป็นคำขอบคุณเนาะแต่คำขอบคุณเนี่ยในคนที่คนฟังในปัจจุบันอย่างตัวตามตะวันมันโคตรเจ็บเลยมันเหมือนกับแบบเป็นคำขอบคุณฉันนะแต่เป็นคำขอบคุณที่ฉันไม่อยากได้ยินฉันไม่ได้อยากให้เธอกลายเป็นคนแบบนี้ฉันไม่ได้อยากให้เธอเป็นคนแบบนี้ฉันอยากจะอยู่ในความสำเร็จของเธอมากๆเลยแต่วันนั้นฉันอยู่ไม่ได้ฉันต้องไปวันที่ฉันบอกเลิกเธอมันเหมือนกับเพลงของ ETC ที่บอกว่าใครเจ็บกว่าคนที่บอกเลิกเจ็บหรือคนที่ถูกบอกเลิกเจ็บคนที่บอกเลิกอาจจะเจ็บมากๆเหมือนกันนะแต่ทำไมล่ะทำไมถึงต้องบอกเลิกมันคงจะมีเหตุผลของมันแหละพี่แฮมคิดว่ามันคงจะมีเหตุผลเกี่ยวกับพ่อแม่ของตามตะวันหรือเปล่าที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าจะมีการเดินทางด่วนที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วหรือที่มันถูกล็อกปันเอาไว้แล้วหรือเป็นการเรียนต่อของเขาที่เขาก็ไม่ได้อยากจะคือเขาอาจจะไม่ได้กล้าบอกตรงๆเพราะเขารู้ว่าการที่บอกปัตตภีไปว่าเขาจะไปเรียนต่อมันทำให้ปัตตภีอาจจะรู้สึกว่าเขาปรับตัวไม่ได้ไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวและเขากำลังเห็นว่าปัตตภีกำลังมีอนาคตที่สดใสในวันที่เขากำลังจะมีอนาคตอีกแบบหนึ่งเหมือนกันคือการเรียนต่อมันกลายเป็นความกระอักอ่วนที่เขาไม่กล้าบอกความจริงก็ได้ว่าถ้าฉันบอกว่าไปเรียนต่อเนี่ยเธออาจจะเสียศูนย์และเธออาจจะไม่สามารถจะทำข่าวได้ไม่อาจจะเป็นวันที่เธอขึ้นหน้ากล้องครั้งแรกเธออาจจะรู้สึกว่าไม่มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งนั้นก็ได้ฉันเลยเลือกที่จะไม่บอกเธอมากกว่าแต่วันที่เขาพิมพ์บอกไปว่าเราเลิกกันเถอะมันอาจจะเป็นจังหวะที่เขาคิดว่าตัวของปัตตภีถ่ายรายการเสร็จแล้วก็ได้แล้วค่อยบอกว่าเราเลิกกันเถอะไม่ได้ตั้งใจว่าบอกก่อนที่จะถ่ายรายการให้ไปร้องไห้ออกแบบนั้นมันกลายเป็นความรู้สึกที่ตัวของตาตะวันอาจจะไม่ได้คิดถึงก็ได้นะรวมถึงการที่พิมพ์บอกเลิกกันเถอะความรู้สึกคือมันอาจจะเป็นการตัดเยื่อใยบางอย่างและเป็นการหนีออกจากตัวของปัตตภีเพราะว่ามีเหตุผลบางอย่างที่คิดว่าถ้าบอกไปมันทำให้เขาถูกฉุดรั้งอะไรบางอย่างไว้ก็เลยทำแบบนี้ดีกว่าแต่สิ่งที่ตัวของตาตะวันคิดอาจจะผิดก็ได้สิ่งที่เขาคิดว่าการที่เขาบอกเลิกแบบอย่างนี้ไปเลยเพื่อให้เขาไม่ต้องมานั่งตามเราอีกแล้วไม่ต้องมาสนใจเราอีกแล้วเขาจะได้มีอนาคตของเขาในพาร์ทของเขาเดี๋ยววันหนึ่งเราคงกลับมาขอเขาคืนดีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นภาพที่มันเกิดขึ้นคือที่เขาเห็นก็คือปัตตภีเปลี่ยนไปเป็นคนหนึ่งกลายเป็นคนที่สาดกาแฟใส่คนอื่นมันคือวันที่เขาต้องรู้สึกว่าเขาต้องกลับมาทำอะไรสักอย่างเพื่อคนที่เขารักและเขาก็อยากจะขอไถ่โทษแหละที่มันนั้นจากไปโดยไม่บอกแต่ไม่รู้จริงๆแล้วเหตุผลแท้ๆคืออะไรแต่ความรู้สึกคือมันน่าจะเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอที่วันนั้นไม่ต้องไปแล้ววันนี้ฉันเลยต้องกลับมาง้อไงสิ่งที่ชอบที่สุดคือชอบตอนจบมันโกรธกันแล้วมันทะเลาะกันแล้วแต่ยังขอคุยเรื่องงานเนาะไม่ขอคุยเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะบอกแล้วว่าสิ่งตรงนั้นน่ะ
สิ่งที่ตัวของปัตตภีเจอทั้งหมดใน EP นี้มันเหมือนกับเป็นการเหมือนผลกรรมอะผลกรรมที่มันเกิดขึ้นจากที่เขาทำมา มันย้อนกลับมาหาตัวเขาแล้วเขาก็รู้แล้วว่าอ๋อเขาเคยทำอะไรกับใครบ้างแล้วไม่มีใครสนใจเขาเลยทุกคนกับหัวเราะยินดีเวลาเขาโดนแกล้งโดนกาแฟสาดใส่นะฮะจริงๆถ้าคลิปนี้ออกไปเนี่ยเต้ก็หมดอนาคตเหมือนกันนะแต่สุดท้ายเนี่ยพอเขานึกว่ามันก็สมควรแล้วนะที่เขาจะโดนแบบนี้หรือมันเป็นเพราะแบบนี้แต่เขาก็แอบโทษนะว่าแฟนเก่าเขาทำให้คนแบบนี้แหละแต่เขาก็จะไม่โทษตรงๆแหละแต่เพราะว่าพอพูดไงมาทำเป็นเห็นใจจะมาเห็นใจทำไมก็เลยประชดกลับไปแต่ความรู้สึกของเขาคือหรือจริงๆแล้วเขาสมควรแล้วที่เป็นแบบนี้เขาสมควรเลยที่ต้องโดนแบบนี้อย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่าการที่ว่าเขายังสามารถทำงานต่อได้ในมุมของเขาคงคิดแบบนั้นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความรู้สึกคือตัวของปัตตภีอ่ะมันไม่ใช่แค่การยอมให้อีกคนหนึ่งทำเขาแบบนั้นและเพื่อจะได้มีรายการใหม่นะแต่แล้วระหว่างที่มันถูกอีกเต้ทำร้ายหรือปุ้ยปุยามถูกคนปฏิเสธมาแล้วว่ามันคิดไปด้วยแหละว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงที่ผ่านมาเราทำไม่ดีอะไรที่ผ่านมาเราไม่ดีเพราะอะไรทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นมันทำให้ในช่วงท้ายของ EP เนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาอะไม่ได้โกรธสิ่งที่ตาตะวันทำเพราะมันโกรธอยู่แล้วมันโกรธมานานแล้วแต่มันทำให้เขาตกผลึกอะไรบางอย่างมากขึ้นว่าบางครั้งสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าและเขาแสดงออกไปอ่ะมันอาจจะกลายเป็นรีแอคกลับมาในแบบที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเพราะเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดยังไงบางทีมันอาจจะกลายเป็นว่าตัวของปัตตภีกำลังให้โอกาสตามตะวันอยู่นะว่าในเมื่อตะวันขอโอกาสว่าพร้อมแล้วค่อยมาบอกฉันอาจต้องให้โอกาสเขาแหละพอลึกๆในใจอ่ะภาพประทับทั้งหมดยังมีตัวตะวันอยู่เลยมันลืมไม่ได้เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องอยู่มันด้วยความที่ลืมไม่ได้ยังรักอยู่ผสมกันบวกกับการที่ว่าเขาขอโอกาสมันเลยบวกกับการที่เขายอมรับความเป็นจริงในปัจจุบันของตัวเขาเองมากยิ่งขึ้นเนาะว่าทั้งหมดมันเกิดจากเพราะอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขายอมที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาฉันก็ทำไม่ดีจริงๆและฉันก็มองทุกอย่างในด้านเดียวของฉันโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกใครเลยเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับเขาว่ากลับมาอยู่ในจุดของตัวเองว่าโอเคฉันควรจะรอแล้วฉันควรจะมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันบ้างโดยที่ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยฉันทำอะไรได้บ้างในตอนนี้มันทำให้ฉันมีความสุขมากหรือเปล่ามันก็เลยกลายว่าโอเคถึงวันนี้รสชาติความรักความรู้สึกที่มันมีต่อตามตะวันมันยังไม่เหมือนเดิมนะแต่มันก็มีความสุขในรูปแบบนี้อยู่นะที่มีตามตะวันอยู่ใกล้ๆคนที่คอยมาบอกว่าเธอกินกาแฟนะต้องชงแบบไหนบอกหนูดีให้ไปทำมานะฮะคอยเป็นห่วงคอยรู้ใจคอยซื้อนู่นซื้อนี่แบบคนเข้าใจคอยไปช่วยเหลือคอยไปหาตากล้องมาช่วยคอยประกบติดทำนู่นทำนี่คอยมาสอนทำอาหารมันไม่มีใครแล้วอะทุกอย่างมันเป็นภาพจำเดิมๆมันกลับมาหมดเลยวันที่เคยหอมแก้มขอบคุณเขาวันที่มาช่วยซีล็อกเขาวันที่มาช่วยเอากระดาษออกจากเครื่องซีล็อกคือทุกอย่างมันยังเป็นตามตะวันอะแต่แค่วันเนี้ยโมเมนต์มันเปลี่ยนความรู้สึกมันเปลี่ยนเรื่องราวมันเปลี่ยนแต่มันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีนะในอีกรสชาติหนึ่งละเมียดดีอะเขารู้สึกคือชอบและอย่างหนึ่งที่มันทำให้เรื่องมันละเมียดมากขึ้นคือการแสดงของคริสสิงโตการแสดงของคริสสิงโตจริงๆเขาไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วนะแต่ความรู้สึกคือเขาจูนกันเหมือนเป็นเรื่องปกติมากเหมือนแบบเหมือนไม่ได้เจอกันทางการแสดงนะแต่เหมือนเขาเจอกันทุกวันน่ะแล้วว่าการที่เขาเรียกปัตตภีเป็นคุณพีมันทำให้รู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นและมันง่ายต่อสิงโตด้วยในการที่เรียกปัตตภีเป็นคุณพีเพราะมันเหมือนกับแบบก็พีรวัตรอ่ะก็เรียกพีมาตลอดอะไรเงี้ยหรือเรียกคริสมาตลอดมันทำให้คล่องตัวมากขึ้นรวมถึงรู้สึกว่าเขาเล่นกันชิลมากเล่นแบบสบายมากเล่นเป็นเหมือนชีวิตตัวเองหรือจริงๆชีวิตเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้โอ้แต่มันดูโฟล์มากอะมันการแสดงมันดูลื่นไหลมากมันดูแบบมันทำให้ความที่โฟล์แบบเนี้ยของสองคนอะมันส่งตัวละครขึ้นไปอีกแบบเลิศส่วนหนูดีก็เข้ามาแบบถูกจังหวะมากๆเนาะเป็นน้องพี่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็จะเห็นว่าเก่ากี้เข้ามาด้วยแล้วเก่ากี้เป็นคนไปจองซื้อตั๋วไลค์แคนให้หนูดีนะหรือว่าเก่ากี้จะคิดอะไรกับหนูดีกันแน่การที่เก่ากี้เลิกกับพี่ยงแบบเลิกก่อนวันแต่งงานเนี่ยแสดงว่าต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างของเก่ากี้เหมือนกันที่เลิกและพี่ยงอาจจะเข้าใจหรือรับรู้ก็ได้แต่เขาไม่ได้บอกใครมันอาจจะเป็นความลับหรือเป็นอะไรบางอย่างที่ตัวของเก่ากี้เขาอยากจะเก็บเอาไว้เขาอาจจะชอบผู้หญิงก็ได้และพี่ยงก็เคารพในการตัดสินใจตรงนั้นมันเลยเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกันได้ไงมันเลยรู้สึกว่าโอเคฉันจะทำงานกับคนนี้ได้นะฮะซึ่งมันก็เปรียบเทียบว่าขนาด2คนนี้ทำงานด้วยกันได้แล้วทำไมตัวของพีกับตัวของตะวันจะทำงานด้วยกันไม่ได้ถูกปะแล้วก็ดันได้เก่ากี้เข้ามาก็เก่ากี้ก็เป็นตากล้องมือทองเนาะ
ก็ได้เข้ามาทางนี้ก็ฟอร์มทีมครบแล้วก็เดี๋ยวดู EP หน้าไปทำข่าวรายการที่บ้านเกิดตัวเองก่อนที่นาเกลือนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นยังไงแต่ก็คุยเจอกับแม่ตัวละครสุดพีคเหมือนกันเพราะเขายังไม่บอกแม่เขาว่าเลิกกันน่าจะต้องเห็นอะไรมากขึ้นแหละแล้วแม่เขาก็จะบอกว่าคงต้องทำอะไรคงจะทำให้ตามตะวันเข้าใจตัวของปัตตภีมากยิ่งขึ้นว่าเป็นคนยังไงรักแล้วก็รักเลยเนาะไม่เปลี่ยนใครอยู่แล้วไม่เปลี่ยนใจง่ายๆแค่โกรธเฉยๆว่าทำไมวันนั้นถึงไม่บอกกันว่าหายเพราะอะไรเป็นเราก็โกรธนะอยู่ดีคุณมาบอกเลิกกันในวันที่สำคัญที่สุดคือวันที่ฉันจะได้ออกกล้องอ่ะแล้วกลายเป็นว่าทุกความสำเร็จหลังจากนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ตาตะวันเคยสอนเขามันคือวันที่เขาตาตะวันทิ้งเขาไปงั้นเวลาคนนึกถึงความสำเร็จอ่ะมันจะย้อนกลับไปภาพว่าที่ฉันสำเร็จมาวันนี้เพราะว่าวันนั้นที่เธอทิ้งฉันไปไงคือมันมีแต่ตาตะวันอยู่ในทุกความทรงจำแม้จะผ่านมาแล้ว2-3 ปีอ่ะคือเข้าใจป่ะมันก็เลยแบบเฮ้ยตัวละครมันถึงไม่ได้เปิดกำแพงที่มันหนามากๆให้กับตาตะวันง่ายๆแม้จริงๆลึกๆใจโคตรอ่อนเลยมาเถอะฉันอยากจะกอดเธออยากให้เธอมานวดฉันอยากมาบอกว่าน้ำหอมฉันหอมนะแต่มันทำไม่ได้เพราะความรู้สึกคือมันขัดกับความรู้สึกข้างในว่าไม่เธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยดีจังอ่ะรอติดตาม EP หน้าแล้วกันครับวันนี้ประมาณนี้กับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning นะครับทุกคนชอบกันหรือเปล่าพี่แฮมชอบมากเลยรอติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณอีกครั้งวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย